วัสดีนะคะขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่นวัตเตอร์วันนี้เราออกมานอกสถานที่กันนิดนึงเพราะว่าจะเปลี่ยนบรรยากาศฉันบอกเลยว่าวันนี้นะคะเรารอเวลานี้มานานมากก็คือการแต่งห้องธีมคริสต์มาสนั่นเองค่ะคือฉันน่ะรอมานานมากที่จะได้จัดมันไม่สิ้นปีสักทีปีนี้มันผ่านไปนานมากๆเลยหลายๆคนน่าจะรู้สึกเหมือนกันว่าปีแบบ2020แบบเป็นปีที่ค่อนข้างหนักเพราะฉะนั้นในเมื่อสิ้นปีมันยังมาไม่ถึงสักทีเราก็จัดธีมคริสต์มาสไปก่อนเลยจ้ะแม้ตอนนี้จะเป็นเดือนพฤศจิกายนก็ตามนะคะอยากจะชวนมาดึงความฟีลกู๊ดให้มันเร็วขึ้นก็ถ้าเกิดถามว่าจะช้อปปิ้งที่ไหนช้อปปิ้งที่ไหนคะแต่วันนี้เรามาช้อปปิ้งกันที่ไหนที่ ถูกต้องนะคะทุกคนที่อีเกียนั่นเองค่ะอันนี้นัดอยู่ที่สาขาเมกะบางนานะคะทุกคนก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้างเดี๋ยวขึ้นไปดูกันนะคะทุกคนแค่ฉันเห็นแค่นี้ก็รู้สึกว่ามันช่างน่ารักกุบกิบเธอดูสิทุกคนมันสุดนุบนิบมากเลยคือฉันน่ะมาอีเกียบ่อยประดุจว่าเป็นร้านใกล้บ้านนะเพราะมันรู้สึกฟีลกู๊ดมากเลยแล้วก็วันนี้เรามีงบในการช้อปปิ้งทั้งหมด 5,000 บาทนะคะผมจะพยายามไม่ให้เกินงบนะแล้วก็วันนี้ที่ตั้งใจไว้ที่เราไปดูในแบบ Pinterest มาใช่ปะเราอยากจัดธีมคริสต์มาสเป็นอารมณ์แบบคริสต์มาสที่ฟูลอ่ะเธอเข้าใจคำว่าคริสต์มาสที่ฟูลไหมมันหมายความว่าแบบมันจะต้องมีหมอนมีผ้าห่มมีกล่องของขวัญเยอะๆแล้วมันจะดูนุ่มนวลนุ่มนิ่มอะไรเงี้ยเพราะว่าเราคงรู้สึกดีมากถ้าเกิดแบบเราได้กินกาแฟดูซีรีส์ในห้องแบบนี้ทุกวันน่ะเดี๋ยวไปเดินดูกันว่ามันจะมีอินสปิเรชันอะไรบ้างที่เราจะเอาไปแต่งตามได้นะคะแค่เดินเข้ามาโซนหน้าสุดใช่ป่ะมันก็จะมีแบบว่ากล่องของขวัญให้เราเลือกซื้อกันแล้วนะคะอันนี้น่ารักเนาะมาคือบางทีเวลาเราใส่ของขวัญอะเราไม่จำเป็นต้องแบบเอาใส่กล่องสี่เหลี่ยมแล้วก็แรปอีกทีหนึ่งก็ได้เพราะมันเดี๋ยวนี้มันมีเป็นซองสำเร็จรูปให้ใส่ของลงไปเลยก็กรุบดีนะคะก็กรุบดีไฟนี้ก็สวยเนาะดูดิมีบ้านนี้ด้วยทุกคนเนี่ยอันนี้น่ารักมากเลยอะเธอดูอันนี้คือคริสต์มาสฟูที่แท้จริงความฟูของคริสต์มาสแบบว่านั่งจิบกาแฟอะไรตรงเนี้ยแกแบบว่าอุ้ยกล่องของขวัญนี้ก็สวยเนาะเนี่ยเป็นแบบว่าเรืองแสงนะคะน้องเรืองแสงอันนี้ก็สวยมากมันเป็นใสๆราคา249 บาทฉันต้องถ่ายเก็บไว้อันนี้มันจะเป็นคริสต์มาสที่ดูแบบเขาเรียกว่าอะไรฮารุฮาราขึ้นมานิดนึงแบบมันจะมีอะไหล่ทองอะไรแบบเนี้ยแต่ก็ยังดูแบบคอมฟี่อยู่เฮ้ยนี่มันหมอนขยึกขยืยของฉันถ้าใครยังไม่มีนะคะแนะนำมากเอาไปปลายเตียงก็ได้หรือว่าเอาไปวางไว้บนโซฟาก็ได้ห้องมันจะดูนุ่มนิ่มแล้วก็รู้สึกคอมฟี่มากขึ้นเนาะนี่มันจะเป็นแบบให้ใส่ถ่านเข้าไปดีนะไม่ต้องเสียบปลั๊กเนี่ยห้อย2 อันอย่างนี้ก็สวยนะอุ้ยพระเจ้าทำไมจัดได้น่ารักขนาดนี้งงมากเธอดูไฟนี้อันกรุบ3 อันอุ้ยฉันขออนุญาตเธอดูตรงนี้สิมันคือ masking tape อะสุดจะแบลอันนี้ก็คือเอาไว้แพ็คของนะคะอุ้ยอยากมีโต๊ะทำงานแบบนี้เนาะไปจ้ะไปต่ออย่าหยุดเฮ้ยโซนนี้ดีจริงฉันชอบเย่ได้เวลาแล้วค่ะทุกคนเราไปช้อปปิ้งกันเถอะนี่แบบนึกไว้ในหัวแหละว่าเราจะเอาอะไรบ้างมันก็น่าจะมีพวกแบบหลักๆก็คือพวกต้นไม้แล้วก็ของแต่งต้นไม้อะไรเงี้ยแล้วก็กระดาษห่อของขวัญแล้วก็อยากได้โต๊ะทำงานเหมือนที่เราเห็นเมื่อกี้นั่นแหละเอากล่องนี้ดีกว่ามั้งเนาะมันดูเป็นธรรมชาติอะเพราะห้องเราไม่ค่อยมีสีดำด้วยเอากล่องนี้แล้วกัน399 บาทฉันได้แล้วจ้า1 อันอ๋อไม่เมื่อกี้เราได้แก้วไวน์ไปแล้วทุกคนนี่ไงที่บ้านชอบใบนี้มากนะคะแล้วก็แย่งฉันใช้กันเพราะงั้นซื้อไปเพิ่มดีกว่าน่ารักมากถือแล้วแบบมันสวยนะเธอดูน่ารักอันนี้ใบเท่าไหร่อ๋อ39 บาททุกท่านนี่คือนวัตกรรมคือมันเป็นแบบคล้ายๆแผ่นกระดาษหนาๆสีดำอะแล้วเราก็เอาปากกามาเขียนตรงนี้ได้ซึ่งจริงๆเขามีปากกาแบบนี้ให้แต่ว่าเราอะอยากเอาช็อคเขียนเพราะจะไปซื้อช็อคที่เป็นสีแดงสีเขียวมาสวยเนาะแล้วก็มาวาดรูปเป็นซานต้าอะไรอย่างเงี้ยตรงเนี้ยเอานี้1 อันเอานี้1 อันฉันเจอแล้วขอต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้าสู่ช่วงเลือกต้นสนกลับบ้านนะคะที่อีเกียนะคะบอกเลยว่าเป็นสถานที่ที่มีต้นสนคริสต์มาสให้เลือกเยอะมากแต่อันนี้เป็นต้นสนปลอมนะ
อันนี้ก็จะเป็นไซส์ขนาดมินิมอลกำลังดีนะคะฟูกำลังดีอันนี้ฟูมากขึ้นอันนั้นฟูที่สุดอะไรเงี้ยเขาจะมีกันหลายไซส์อันนี้ก็คือจะแล้วแต่พื้นที่ในบ้านแต่ละคนว่าอยากให้ต้นไม้เขาแบบก็ฟูแค่ไหนนะคะนี่แต่นี้ขอแนะนำนะคะว่าถ้าเกิดสมมุติว่าใครแบบมีพื้นที่น้อยเป็นต้นเล็กแบบนี้ก็ได้น่ารักเนาะเห็นน่ารักมากบ้าจริงเนี่ยเธอต้นแค่นี้ก็คือแบบเหมาะกับห้องเล็กๆในคอนโดหรือว่าในหอก็ได้จะได้แบบว่ารู้สึกกระชุ่มกระชวยเป็นวันคริสต์มาสมากขึ้นนะคะ299 บาทเลิศอยู่แต่ว่าเราจะซื้อของตกแต่งต้นคริสต์มาสเพราะว่ามีต้นคริสต์มาสอยู่แล้วเนาะเธอดูอันนี้เราชอบมากที่มีหลายสีแบบนี้เอาเลยไหมแต่ละอันนี้449มีทั้งหมด20ชิ้นเราอันนี้อันหนึ่งอุ้ยมีอันเล็กด้วยเอาเล็กดูดีไหมน้องจิ๋วอันนี้น้องจิ๋ว249นะคะจะได้แบบมีอันใหญ่ด้วยแล้วก็มีอันเล็กด้วยอย่างเงี้ยอุ้ยฉันชอบอันนี้ฉันชอบสีอันนี้มากเลยอันนี้น่ารักอ่ะเฮ้ยอันนี้ถูกกว่านี่นะเอานี้ดีกว่า เดี๋ยวดูนี่ก่อนอันนี้คืออันจิ๋วอันนี้คืออันจิตลิตอ่ะเลือกไม่ถูกอะเอาอะไรดีโอ้สิ่งนี้จะพลาดไม่ได้นะคะน้องคริสตัลใสแบบนี้คือกรุบกริบมากฉันบอกเลยอันนี้เอาเด้อเอ้ยน่ารักอ่ะจริงๆซื้อเป็นของขวัญไปแบบไปให้บ้านคนอื่นเวลาเราไปเยี่ยมเองก็ได้นะน่ารักดีรถเข็นเราไปไหนหรอ อุ้ยอันนี้ก็สวยนะสมมุติว่าถ้าต้นคริสต์มาสของเรามันแบบมีหลายๆสีมีหลายๆทรงมันก็จะดูฟูแล้วก็ดูมีสีสันมากขึ้นนะคะมันจะได้แบบไม่มีแค่ที่ห้อยๆแบบเดียวเนาะหรือเราเยอะไปอ่ะคิดก่อนนะนี่โอ้ยรถเข็นเราแบบมีของน่ารักกุบกิบเยอะมากขึ้นโอ้ยเนี่ยทุกคนอันนี้ฉันเพิ่งเห็นไซส์นี้น่ารักมากแล้วแบบมันดูฟูอันนี้ที่เราเห็นส่วนใหญ่ตั้งแต่แรกเลยนะมันเป็นต้นสนปลอมนะคะแต่ว่าอยากจะบอกว่าอีเกียมีขายต้นคริสต์มาสเป็นต้นสนจริงด้วยนะทุกคนเหมือนในหนังอะที่เขาไปตัดต้นคริสต์มาสแล้วเอามาตั้งในบ้านอะน่ารักแบบนั้นเลยเพราะฉะนั้นมาช็อปกันได้อยากเห็นเหมือนกันว่าน้องเป็นยังไงแล้วก็ถ้าเกิดใครซื้อต้นสดๆนะคะความน่ารักยังไม่หมดเพราะว่าสมมติว่าถ้าเกิดเราเอาไปจัดคริสต์มาสใช่ไหมเสร็จปุ๊บเราเอาต้นสดๆมาคืนที่อีเกียจะให้คูปองเงินสดเราอีก500 บาทเขาอยากให้เอามาคืนเพราะเขาจะเอาไปทำปุ๋ยต่อนะคะน่ารักมากเลยอ่ะเป็นแบรนด์ที่รักโลกมากเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครซื้อต้นสดไปก็จะได้วอยเชอร์คืนด้วยนะคะอันนี้คือต้นคริสต์มาสแบบว่าไม่ใช่ต้นไม้นะคะเป็นทรงสามเหลี่ยมอย่างนี้แล้วเราก็เอามาห้อยแบบนี้เธอน่ารักแล้วก็เป็นราคาที่ดีอยู่นะ299 บาทเอามาตั้งติดผนังแบบนี้ปุ๊บหรือใครอยากแปะโปสการ์ดก็สวยอยู่นะแปะตรงเนี้ยเลิศเราควรเอาถุงเท้ากลับไปไหม น่ารักเนาะเอาถุงเท้ากลับไปดีกว่าอุ้ยดูสิน้องคนนี้ก็สวยนะระหว่างอันนี้กับอันนี้นี่อันไหนดีอันนี้เหรอเยี่ยมฉันคิดว่ามันน่าจะอยู่ในงบนะ ไม่น่าเกินจากนั้นแต่เราก็ช็อปกันเยอะอยู่พอสมควรทุกคนส่วนใหญ่เวลาช้อปปิ้งช่วงสิ้นปีเขาจะมีเรื่องลดหย่อนภาษีแบบช็อปดีมีคืนอะไรประมาณเนี้ยซึ่งอีเกียได้ลดหย่อนภาษีด้วยนะจ๊ะดีมากเพราะว่าฉันก็เสียภาษีแล้วมันได้เท่าไหร่นะน่าจะสูงสุด 30,000 เลยมั้งเยอะนะเธอเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครมาช็อปอีเกียก็อย่าลืมเรื่องลดหย่อนภาษีด้วยนะคะเดี๋ยวไปฮอกันจ้าทุกท่านแต่ยังอยู่ในงบนะคะมาเรามาฮอของกันดีกว่าอันนี้ขออนุญาตไปเป็นเสื้อนิดนึงนะคะจะได้ฮอกันสบายๆเนาะจะบอกว่ามันไม่ได้เกินงบนะก็คือมันก็อยู่ในงบ 5,000 นี่แหละแต่ว่าได้ของเยอะมากนะคะอย่างแรกคือน้องคนนี้จ้าเป็นแบบว่าที่เอาไว้แขวนต้นไม้นะคะมีหลายสีอันนี้เป็นกระป๋องจริงๆตั้งใจจะเอามาใส่พวกปากกาดินสออันต่อไปคือนี่จ้าอันนี้คือโคมไฟที่เป็นรูปกล่องของขวัญที่มันเรืองแสงได้ซึ่งมันน่ารักกุมกิบมากอันนี้น่าจะขายดีเพราะว่าในเชลฟ์มันแบบสึกหล่อไปเยอะมากนะคะอันต่อมาอันนี้เป็นกล่องไม้ที่เราจะเอามาวางไว้ใต้ต้นคริสต์มาสมันรู้สึกแบบน่ารักดีนะคะมันจะมีอีกอันนึงที่เราซื้อมามันเป็นอุปกรณ์บนโต๊ะทำงานเพราะว่าไปเห็นในสโตร์เขาจัดมามัน
น่ารักมากเป็นโต๊ะทำงานในธีมคริสต์มาสที่แบบมันมีอันนี้ค่ะอันนี้เป็นบอร์ดที่สามารถเอามาแขวนพวก masking tape หรือว่าเอาคลิปมาหนีบกับโปสการ์ดได้แล้วมาตั้งบนโต๊ะทำงานคือน่ารักมากนี่อันนี้คือกระดาษห่อของขวัญซื้อมาด้วยกันทั้งหมด2ลายนะคะอีกอันนึงที่น่ารักมากนะคะคืออันนี้คราฟทุกคนมันคือถุงกระสอบเหมือนเวลาที่ซานต้าเขาแบกของขวัญไว้ข้างหลังอ่ะโอ้ยซึ่งมันน่ารักมากแล้วก็เอาไว้ใส่หมอนใส่อะไรก็ได้แล้วก็ไปวางใต้ต้นคริสต์มาสมันก็จะดูแบบฟูๆแบบที่เราต้องการต่อไปอันนี้เป็นที่ตกแต่งต้นคริสต์มาสนั่นแหละนัดเห็นในสโตร์เขาเอาไปหนีบกับต้นคริสต์มาสแล้วมันน่ารักมากค่ะก็เลยมีที่หนีบอีกอันนึงเป็นน้องเห็ดสุดแบลอันนี้ก็คือเป็นตัวแขวนค่ะเอาไว้ใส่พวกปากกาดินสออะไรพวกนี้รวมถึงไม้แขวนอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวเราจะเอา masking tape ใส่เข้าไปแล้วก็โอ้โหอันนี้สวยมากฉันบอกเลยนะมันคือลูกตุ้มที่ห้อยบนต้นคริสต์มาสค่ะทุกคนแต่ว่ามันเป็นอันใสๆแล้วก็เพ้นด้วยแบบว่าสีขาวสีทองสวยมากนะคะก็แน่นอนว่าซื้ออันนี้มาด้วยอันนี้มันคล้ายๆกับเป็นตัวสร้อยที่เขาเอาไว้ห้อยระยงระยางบนต้นคริสต์มาสแม้เราก็ซื้อ masking tape มาด้วยตัวหนีบบนมูดบอร์ดของเราเนาะอีกอันนึงที่จะขาดไม่ได้ก็คือเทียนหอมนะคะก็เลยซื้อมาทั้งหมด3สีด้วยกันเนาะให้มันดูเป็นธีมคริสต์มาสแล้วเราก็มีอันนี้ด้วยอันนี้เป็นถุงกระดาษทรงสามเหลี่ยมที่มันเอาไว้ตั้งได้นะคะเอาไว้ใส่ของได้น่ารักดีมี2ลายเพราะฉะนั้นนี่ก็จะเป็นของทั้งหมดที่เราซื้อมานะคะเราไปแต่งห้องกันอย่างรวดเร็วดีกว่าว่าของที่ซื้อมาวันนี้จะออกมาเป็นธีมคริสต์มาสฟูลแบบไหนนะคะไปดูกันเลย The wonders of life got the prettiest side for everyone to enjoy. Standing up close by the Christmas tree, glimmering light, I am right where I wanna be. I will be home for a couple of days, wander around with you. You and me in the cold, thought it never be true. Wherever I go, I got you.Oh, I have stopped running, there is no way trying. You better loosen your belts. Drinking hot wine by the fire, don't care of anything else. It's Christmas, and some kind of love, my friend. I pray it will never end. Do you like to be here too?It's Christmas, and outside snow's glistening. It's just you and me tonight. I'll spend all this Christmas with you. Oh, it's such a charm, got you up in my arms. There's nobody at the door.You said I wish this will never be over.Darling, it's time for your present. Come over here. Now it is time to get out in the snow, lighting a light with you. Choirs will sing and the joy bells will ring. Nobody loves you as much as I do. It's a wonderful feeling from floor to the ceiling. It is that time of the year.Drinking hot wine by the fire. Here on our own, we got nothing to fear. It's Christmas, and some kind of love. เป็นยังไงคะทุกคนรู้สึกว่าเป็นคริสต์มาสที่ฟูลไหมฉันอะชอบมากมันจะรู้สึกว่ามันฟูลมากถ้าเกิดได้จอโปรเจคเตอร์มาฉายฝั่งผนังน่าจะแบบดีมากอบอุ่นมากนะคะเป็นการต้อนรับวันคริสต์มาสที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้เนาะอีกแป๊บเดียวก็ถึงแล้วแล้วก็หลังจากนี้นะคะทุกคนก็จะเห็นธีมห้องเราเป็นแบบนี้แหละนะฟีลกู๊ดสุดๆไปเลยจ้าถ้าเกิดใครไปซื้อของอีเกียมาตกแต่งห้องแล้วอย่าลืมแท็กมาให้ดูบ้างนะคะหรือว่าถ้าเกิดใครแบบคิดไม่ออกไปเดินดูอินสปิเรชันในสโตร์ของอีเกียก็ได้เนาะเพราะว่าตอนนี้เขามี3สาขานะคะก็คือมีอีเกียเมกะบางนาอีเกียบางใหญ่แล้วก็อีเกียภูเก็ตเนาะหรือว่าถ้าเกิดใครแบบไม่สะดวกจะสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้นะจ๊ะทางเราจะแนบลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างนะคะแบบว่าพร้อมช็อปเลยนะจ๊ะเพราะฉะนั้นเรารอวันคริสต์มาสไปด้วยกันนะจ๊ะทุกคนไว้เจอกันใหม่ครับบ๊ายบายจ้า